ก็จะมาคุยเรื่องพาร์ทที่2ของเรานะครับก็คือว่าทำไมต้องเรียนผู้ช่วยพยาบาลกับชลบุรีเฮลท์แคร์นะครับหรือการเรียนผู้ช่วยพยาบาลกับชลบุรีเฮลท์แคร์เนี่ยดียังไงนะครับผมก็แบ่งเป็น3หัวข้อหลักๆนะครับ1ก็คือคุณภาพของโรงเรียนและผู้สอนนะครับ2คือความยืดหยุ่นในการเรียนนะครับ3ก็คือจบมามีงานรองรับ 100%ข้อแรกนะครับก็คือคุณภาพของโรงเรียนและผู้สอนนะครับโรงเรียนเราได้รับมาตรฐานในการรับรองจากกระทรวงศึกษาธิการเพราะฉะนั้นวุฒิบัตรของเราสามารถไปสมัครงานกับโรงพยาบาลเอกชนหรือโรงพยาบาลรัฐบาลได้ทุกแห่งนะครับอันที่2ก็คือเรื่องของความรู้ของผู้สอนนะครับโรงเรียนเราเนี่ยมีผู้สอนหลายสาขาทั้งแพทย์ก็คือตัวผมเองนะครับมีพยาบาลวิชาชีพมีนักสาธารณสุขศาสตร์นะครับเราไม่ได้สอนโดยพยาบาลอย่างเดียวเพราะฉะนั้นความรู้ของเราจะค่อนข้างกว้างนะครับแล้วก็ไม่จำเจนะครับและส่วนข้อสุดท้ายคือเรื่องของประสบการณ์ของผู้สอนนะครับผมว่าข้อนี้ในสำหรับหัวข้อนี้เป็นจุดเด่นของโรงเรียนเรานะครับเนื่องจากโรงเรียนเราเนี่ยผู้สอนไม่ได้ทำการสอนอย่างเดียวโรงเรียนเราทั้งผมและผู้สอนอื่นๆนะครับได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับดูแลผู้สูงอายุเปิดคลินิกมีโรงพยาบาลมีศูนย์ตรวจสุขภาพเพราะฉะนั้นเรารู้ว่าเราจะเทรนเด็กยังไงให้เด็กมีความเก่งหรือเป็นความต้องการของตลาดนะครับซึ่งผมคิดว่าเป็นข้อได้เปรียบของโรงเรียนเราถ้าเป็นโรงเรียนอื่นเขาสอนอย่างเดียวแต่โรงเรียนเราเนี่ยเราจะรู้ว่าจุดไหนต้องเน้นจุดไหนที่จะเหมาะในการที่จะต้องบอกน้องๆให้ไปปฏิบัติงานตามที่ต่างๆให้มันเหมาะสมนะครับหัวข้อที่2นะครับก็คือเรื่องของความยืดหยุ่นในการเรียนฟังชื่อแล้วอาจจะงงๆนะครับก็คือว่านะครับเรามีการยืดหยุ่นอยู่2เรื่อง1ก็คือเรื่องของเวลาเรียนนะครับเวลาเรียนเรามีตั้งแต่ภาคปกติคือจันทร์ถึงศุกร์และภาคพิเศษคือเสาร์อาทิตย์ความหมายคือดียังไงก็คือสำหรับน้องที่อาจจะต้องทำงานจันทร์ถึงศุกร์หรือมีพลังงานจันทร์ถึงศุกร์น้องก็สามารถเรียนช่วงเสาร์อาทิตย์ได้นะครับทำให้น้องไม่มีขาดช่วงของการหางานหรือหาเงินนะครับอันที่2คือเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เราอาจจะมีจุดเด่นตรงนี้เพราะผมเชื่อเหลือเกินว่านักเรียนทุกคนของเราเนี่ยเรียนจบมาต้องมีงานทำเพราะฉะนั้นที่เราอาจจะเป็นเพียงไม่กี่ที่สามารถให้น้องผ่อนจ่ายได้นะครับที่อื่นๆมักจะให้น้องจ่ายถึง 50% หรือ 100%นะครับแต่ที่เราสามารถผ่อนจ่ายได้แต่เรื่องของการผ่อนจ่ายเนี่ยต้องคุยเป็นรายๆไปนะครับข้อที่3นะครับซึ่งผมว่าถือว่าเป็นไฮไลท์ของเราก็คือมีงานรองรับ 100% นะครับที่จริงแล้วทุกโรงเรียนก็มักจะเน้นข้อนี้บอกว่าตัวเองสามารถรองรับงานได้ 100% เนื่องจากว่าอย่างที่ผมเคยบอกในพาร์ทแรกก็คือว่างานผู้ช่วยพยาบาลเป็นงานที่ค่อนข้างจะมีความต้องการสูงเพราะฉะนั้นน้องโอกาสจะสมัครงานก็โอกาสได้ก็จะเยอะอยู่แล้วแต่ของเราข้อเด่นๆของเรามีอยู่2เรื่องนะครับในเรื่องนี้ข้อแรกที่ถือว่าเด่นที่สุดเลยก็คือว่าตัวเราเองเนี่ยชลบุรีเฮลท์แคร์เองนอกจากเป็นโรงเรียนสอนผู้ช่วยพยาบาลแล้วเรายังมีคลินิกมีสถานตรวจสุขภาพนะครับมีโรงพยาบาลที่ผมทำอยู่แล้วก็มีสถานดูแลผู้สูงอายุความหมายคือตัวเราเองก็สามารถรับน้องเข้าทำงานในส่วนของเราเองได้นะครับหรือถ้าน้องไม่ได้ทำงานกับเราหรือไม่อยากทำงานกับเราด้วยสายสัมพันธ์ที่ผมมีตลอด10 กว่าปีในบริเวณภาคตะวันออกเนี่ยเราทุกโรงพยาบาลยินดีที่จะรับน้องเข้าทำงานเพราะฉะนั้นโอกาสน้องจะง่ายกว่าโรงพยาบาลอื่นๆนะครับส่วนข้อที่2ก็คือเรื่องของภูมิประเทศหรือโลเคชั่นที่ชลบุรีนะครับถ้าน้องๆไม่รู้หรือน้องไม่เข้าใจเนี่ยชลบุรีเป็นจังหวัดที่มีโรงพยาบาลเอกชนรองจากกรุงเทพที่เดียวนะครับแต่มีโรงเรียนสอนผู้ช่วยพยาบาลแค่ 2-3 แห่งนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมเห็นบ่อยๆก็คือว่าน้องเรียนจบจากกรุงเทพน้องเรียนจบจากภาคอีสานแต่น้องต้องมาฝึกงานหรือมาหางานทำที่ชลบุรีนะครับเพราะฉะนั้นการที่น้องได้มาเรียนและฝึกงานที่ชลบุรีอยู่แล้วจะเป็นข้อได้เปรียบของน้องโดยเฉพาะถ้ามาเรียนกับเราชลบุรีเฮลท์แคร์อย่างที่ผมบอกเรามีเครือข่ายในชลบุรีทั้งหมดโอกาสที่จะน้องจะได้รับการฝึกงานมากกว่าหรือจะได้รับเข้าทำงานก็จะมากกว่าที่อื่นๆนะครับโดยสรุปสำหรับพาร์ทนี้แล้วผมก็อยากจะสรุปว่าอาชีพผู้ช่วยพยาบาลเป็นอาชีพที่น่าสนใจในปัจจุบันนะครับเนื่องจากความต้องการของตลาดยังมีสูงขึ้นเรื่อยๆความได้เปรียบของชลบุรีเฮลท์แคร์ที่ผมอยากจะให้น้องๆมาเรียนกับเราก็คือ1คุณภาพของเราสอนโดยคนที่มีความรู้และประสบการณ์ย้ำนะครับประสบการณ์จริงนะครับข้อที่2ก็คือเรามีการยืดหยุ่นในการเรียนน้องสามารถเรียนภาคธรรมดาหรือภาคพิเศษก็ได้นะครับค่าใช้จ่ายน้องสามารถผ่อนจ่ายได้นะครับและข้อที่3ที่สำคัญที่สุดเรามีงานรองรับที่ว่าคืองานของเราเองหรืองานในเครือข่ายที่เรารู้จักนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยยืนยันว่าน้องจะได้งาน 100% นะครับสุดท้ายนี้ถ้าน้องๆคนไหนสนใจสามารถอินบ็อกซ์ถามทาง
แอดมินทาง Facebook ได้หรือถ้าทางที่ดีน้องโทรมาคุยก็จะดีกว่าเพราะรายละเอียดจะได้คุยกันอย่างชัดเจนเพราะบางครั้งเนี่ยมีคนอินบ็อกซ์มาเยอะๆเนี่ยไม่สามารถตอบทันได้หมดนะครับสวัสดีครับ